Live Storming สร้างชีวิตที่คิดไม่ถึงผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับจากโค้ชชั้นนำระดับโลกหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ What Got You Here Won't Get You There ได้นั่นเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนับล้านหากคุณผู้ฟังอยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคุณต้องรู้ก่อนว่าในชีวิตของเรามันมีอะไรบ้างที่ควบคุมเราอยู่และเราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และในชีวิตอีกส่วนหนึ่งของเรามีอะไรบ้างที่เราควรที่จะเปลี่ยนแปลงและเราควรที่จะขัดเกลาให้มันดีอยู่เสมอในเอพิโซดนี้ผมจะพาทุกท่านมาสร้างชีวิตที่คิดไม่ถึงกันครับ You are listening to The Library Podcast. ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือ Live Storming ครับสร้างชีวิตที่คิดไม่ถึงผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือที่โค้ชชีวิตแถวหน้าระดับโลกจะมาเผยเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จสูงสุดนี่คือคำนิยามที่เรียกความสนใจของผมได้ดีมากของหนังสือเล่มนี้และผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณอลันเวสครับและอีกท่านหนึ่งครับคุณมาร์เชลโกลด์สมิธครับคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ What Got You Here Won't Get You There ได้ไหมครับนี่คือหนึ่งในผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นผมเลยสนใจที่จะเลือกหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังเรามาดูกันว่าทำไมเราควรเรียนรู้จากหนังสือ Live Storming หนังสือเล่มนี้มีอะไรหากเราอยากจะสร้างชีวิตในแบบที่เป็นความสำเร็จสูงสุดของเราควรมีความรู้อะไรบ้างผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังก่อนที่จะมาฟังคลิปนี้ท่านเองก็ได้ความรู้จากหลายแหล่งไปเรียนรู้จากคนหลายคนแต่บางครั้งเราเองก็รู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะเกินไปหรือเปล่าบางทีเราก็ถูกความรู้ที่เราเรียนมาตีกันเสียเองในวัฒนธรรมของมนุษย์ทุกวันนี้ครับเราถูกถาโถมด้วยข้อมูลข่าวสารมากมายมหาศาลแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วบางครั้งมันก็น่าเศร้าก็คือเรามักจะใช้ฐานะหรือสถานะทางสังคมเป็นตัวตัดสินความสุขครับคุณอลันครับเขาได้บอกไว้ว่าเชื้อโรคที่ร้ายที่สุดของฝั่งตะวันตกและผมเชื่อว่าเป็นกันทั้งโลกก็คือเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีความสุขเมื่อจุดๆอาจจะเป็นเมื่อเรามีเงินเมื่อเรามีสถานะทางสังคมเมื่อเรามีหน้าที่การงานที่มั่นคงซึ่งไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าบนโลกนี้เราอาจจะรอมีความสุขเมื่อมีรถหรูๆขับแต่ในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแม้แต่ Data Analysis ก็บอกว่าผู้คนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้มีความโศกเศร้ามากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเพราะพวกเราตัดสินใจที่จะใช้เงินซื้อโน่นซื้อนี่เพื่อที่จะหาความสุขแต่สิ่งที่เราเจอก็คือความว่างเปล่าก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์กับทีมผู้บริหารองค์กรรัฐครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียดูว่า Data Analysis ตอนนี้คนใช้โซเชียลมีเดียไปในทิศทางไหนคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าในทุกวันนี้ค่าเฉลี่ยชั่วโมงในการใช้โซเชียลมีเดียของคนไทยคือ11ชั่วโมงครับ11ชั่วโมงซึ่งเป็นปริมาณที่สูงมากขนาดเรานอนเรายังใช้เวลา8ชั่วโมงใช่ไหมครับเราใช้เวลาส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยของโซเชียลมีเดียเป็น11ชั่วโมงบางคนมากน้อยก็ว่ากันไปแต่นี่คือค่าเฉลี่ยและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเจอก็คืออัตราการเป็นโรคซึมเศร้าของคนทุกวันนี้มีสูงมากขึ้นแล้ว10คนที่เดินเข้ามาหาผมจะมีอยู่5คนที่เคยเจอกับภาวะโรคซึมเศร้าทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะแบบนั้นก็คือโซเชียลมีเดียเหตุผลตรงนี้มันน่าสนใจครับในสมัยบรรพบุรุษของเราครับการที่เราจะมีความสุขในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนความสุขตัวไหนก็ตามเราจะต้องลงทุนลงแรงหรือทำการกระทำบางอย่างเพื่อที่จะได้ฮอร์โมนความสุขเหล่านั้นมาแต่ในทุกวันนี้เพียงแค่เราหยิบโทรศัพท์ถ่ายโซเชียลมีเดียเราก็ได้ฮอร์โมนที่ชื่อว่าโดพามีนมาแล้วพอโดพามีนครับซึ่งเป็นหนึ่งในฮอร์โมนแห่งความสุขเราได้ความสุขมาง่ายเกินไปเราก็จะรู้สึกว่างเปล่าครับคุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่างเปล่าเวลาที่เล่นโซเชียลมีเดียนานๆไหมครับตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกฟินรู้สึกมีความสุขแต่พอเวลาผ่านไปคุณเริ่มรู้สึกความสุขเหล่านั้นมันกลายเป็นสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าไปแล้วแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเราโหยหาที่อยากจะได้ความสุขแบบผิวเผินมากขึ้นเราก็เลยมีแนวโน้มที่จะมีความทุกข์มากขึ้นตามไปด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้โซเชียลมีเดียแบบไม่มีระเบียบวินัยกับชีวิตครับเพราะถ้าหากคุณผู้ฟังเปิดเข้าไปในโซเชียลมีเดียอย่างแรกที่เราเจอเลยก็คือข้อมูลการตลาดไลฟ์สไตล์การเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นซึ่งทั้งหมดนั้นสมองต้องใช้พลังงานครับแล้วคุณผู้เขียนครับคุณอลันกับคุณมาเชลก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เขาบอกว่าท่ามกลางสภาวะแวดล้อมแบบนี้นี่แหละ
บุคลิกและสำนึกในคุณค่าของตัวเองจะเป็นรากฐานที่สำคัญมากขึ้นมันจะมีความสำคัญมากกว่าที่เคยหากไม่มีสิ่งเหล่านี้หากเราไม่รู้จักตัวเองมากพอเราจะไปไขว้เขวจากสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตง่ายๆครับดังนั้นหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีมากขึ้นแล้วเรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้ครับ Life Storming เขาจะให้เรามาวางโปรแกรมตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จสูงที่สุดเพื่อที่จะสร้างชีวิตในแบบที่เกินความคาดหวังด้วยซ้ำครับเรามาเรียนรู้ด้วยกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ผ่านการอ่านอยากเรียนรู้ความรู้ให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากทุกข้อจำกัดของชีวิตครับเรามาเรียนรู้บทแรกกันบทเรียนแรกที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงก็คือตั้งความหวังของตัวเองครับ setting our own aspiration เขาได้บอกไว้ว่ามนุษย์มีแนวโน้มที่จะมองว่าตัวเองเป็นผู้ขีดเขียนชะตาชีวิตโดยไม่มีใครมาควบคุมแต่ความจริงครับความเป็นจริงแล้วความเชื่อเช่นนั้นไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดครับเราทุกคนถูกถาโถมด้วยความคาดหวังและการโน้มน้าวจากสภาพแวดล้อมภายนอกจนอาจหลงไปกับบทบาทคุณผู้ฟังเคยตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถออกจากกรอบความคาดหวังของคนใกล้ตัวได้หรือเปล่าครับมนุษย์เกินครึ่งบนโลกเจอกับสภาวะนี้ครับมีมนุษย์เกินครึ่งหนึ่งบนโลกไม่สามารถเลือกนิยามความสำเร็จของตัวเองได้เพราะถูกจำกัดหรือพันธนาการด้วยความคาดหวังซึ่งตรงนี้ครับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปบางคนไม่กล้าปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตตามความฝันของคนอื่นเวลาที่ใครพยายามเอาหัวโขนมาใส่ให้พวกเขาก็คิดว่าเขาจะต้องเล่นไปตามบทผู้คนมักถูกวางโปรแกรมให้เชื่อว่าเขาเป็นใครสักคนโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มบทบาทนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างไรก็ตามบ่อยครั้งที่นั่นเป็นบทบาทที่ผิดครับไม่ใช่บทบาทที่เหมาะสำหรับเราหลายครั้งที่เรามาตระหนักว่าเวลาที่เราได้ใช้ไปบทบาทที่เราได้เล่นมาครึ่งค่อนชีวิตนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการดังนั้นการตั้งความหวังในชีวิตด้วยตัวเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นการเป็นตัวของตัวเองจึงเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญครับแน่นอนบางช่วงเวลามันก็อาจจะไม่ง่ายสำหรับบางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองที่แท้จริงแล้วเป็นคนแบบไหนแต่เราต้องใช้เวลาค้นหาครับเราจะให้คนอื่นมาขีดเขียนหนังสือของเราเองไม่ได้ครับเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณจะรู้สึกถึงความว่างเปล่าซึ่งไม่มีใครอยากรู้สึกแบบนั้นคุณผู้ฟังลองฟังตรงนี้ให้ดีนะครับคุณอลันเขาได้เขียนไว้มีคนจำนวนมากเลือกทำอาชีพตามที่ครอบครัวต้องการแม้จะไม่มีแรงปรารถนากับมันเลยคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่มีใครตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไหมครับเพื่อนคนหนึ่งของคุณอลันครับเป็นทันตแพทย์ตามรอยพ่อโดยเชื่อว่าเป็นอาชีพที่ทำเงินได้ดีโดยไม่ต้องเหนื่อยเหมือนแพทย์แม้หลายคนจะมองว่าทันตแพทย์เป็นวิชาชีพที่ยอดเยี่ยมแต่ตัวเขากลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยซึ่งผมบอกเลยว่าในชีวิตจริงของผมก็มีหลายครั้งที่ผมเจอคนที่จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หลายคนทำงานที่ตัวเองไม่ได้มีแพชชั่นด้วยซ้ำหลายคนไม่ได้เลือกที่จะทำงานนี้ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่กล้าที่จะเลือกด้วยตัวเองดังนั้นแม้มันจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นครับแต่หลายครั้งที่เราอาจกำลังพยายามทำตัวเป็นคนที่เราถูกวางโปรแกรมให้เป็นแทนที่จะเป็นคนที่เราอยากเป็นจริงๆและบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณอลันครับผู้เขียนเล่มนี้เขาบอกว่าจงระวังอย่าให้ปลายทางของคุณเป็นผลมาจากการตัดสินใจของผู้อื่นครับบางครั้งคุณเองต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองผมมีโอกาสครั้งหนึ่งที่ผมได้เรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งมีคำสอนหนึ่งผมจำได้แม่นมากหากอะไรก็ตามที่เราเลือกด้วยสัญชาตญาณของตัวเองหรือความรู้สึกลึกๆของตัวเองสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันมักจะออกมาดีเสมอครับผมจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ตอนทำพอดแคสต์แรกๆและมันก็ยังเป็นประโยคที่ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้สิ่งที่ท่านเห็นคนอื่นๆโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขาปลายทางเราอาจจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วชีวิตของเขาเป็นในแบบที่เขาโพสต์ให้เราเห็นหรือเปล่าไม่มีใครรู้ครับแต่เชื่อนะครับส่วนใหญ่แล้วชีวิตในโซเชียลมีเดียที่เราเห็นมักจะดูดีเกินกว่าความเป็นจริงเสมอครับทีนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าแล้วถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่เป็นตัวเลือกหรือเป็นการตัดสินใจของเราเองจริงๆมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเอง 100% เป็นไปไม่ได้ครับเพราะชีวิตของเราทุกคนจะถูกกำหนดโดยสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่เราเกิดสื่อที่เราได้รับหรือแม้แต่ประเทศที่เราอยู่สิ่งเหล่านี้ก็กำหนดตัวตนของเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวครับส่วนหนึ่งเราสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้แต่มันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งเช่นกันที่ไม่ว่าจะทำอย่างไรมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นอกจากเราจะออกจากสภาพแวดล้อมเหล่านั้นไปเลยตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะมาพูดถึงเราถูกสภาพแวดล้อมกำหนดตัวตนอยู่แล้วสภาพแวดล้อมเหล่านั้นมีอะไรบ้างถ้าคุณผู้ฟังรู้ตรงนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ที่รอบล้อมตัวเราอยู่กำลังกำหนดตัวเราอยู่และถ้าคุณผู้ฟังไม่ตัดสินใจเลือกที่จะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับตัวเองคุณก็จะถูกหล่อหลอมให้ทำในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำสภาพแวดล้อมมีอะไรบ้างอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือครอบครัวครับครอบครัวคือสภาพแวดล้อมแรกและเราไม่สามารถเลือกได้ด้วยเพราะเราได้มาตั้งแต่เกิดแล้วคุณอลันครับก็บอกว่าครอบครัวคือสิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดเป็นอันดับแรกอนาคตของท่านจะเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งแรกที่เป็นตัวกำหนดครอบครัวจะช่วยให้เราเป็นคนอย่างที่อยากจะเป็นหรือครอบครัวก็อาจทำให้ชีวิตของเราพลิกผันไปในทางลบแม้จะมีเจตนาดีและพยายามช่วยเราอย่างดีที่สุดก็ตามแต่ต้องยอมรับครับบางครั้งครอบครัวก็ไม่ใช่เซฟโซนสำหรับใครบางคนบางครั้งครอบครัวก็เป็นแรงสนับสนุนที่ดีมากๆสำหรับคนบางคนอันนี้ขึ้นอยู่กับโชคล้วนๆครับไม่มีใครควบคุมได้เลยเพราะครอบครัวครับมีผลอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาเราจะเข้าโรงเรียนอะไรเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอัตราของลูกที่เข้าสืบต่อธุรกิจครอบครัวหรือเลือกอาชีพตามพ่อแม่นั้นเกิดขึ้นจากครอบครัวครับซึ่งนี่คือหนึ่งในปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่สิ่งที่เขาอยากให้เราตระหนักก็คือมันก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่เรามองไม่เห็นและมันควบคุมเราอยู่อย่างที่สองที่เขาจะพูดถึงก็คือสื่อครับสื่อข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะในวัยเด็กผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านในวัยเด็กก็จะได้รับสื่อต่างๆตามที่ครอบครัวเปิดให้นั่นแหละครับผมจำได้ว่าในช่วงเย็นเนี่ยครอบครัวของผมก็จะเปิดทีวีถ้าเป็นข่าวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข่าวด้านลบซึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยว่าในระหว่างที่ผมดูผมคิดอะไรอยู่บ้างเพราะว่าข่าวสารที่สามารถดึงความสนใจมนุษย์ได้ดีที่สุดมักจะเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีครับคุณผู้ฟังข่าวร้ายใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นข่าวร้ายที่ดึงดูดความสนใจเราได้ดีมากเลยแต่สื่อเนี่ยแหละครับสื่อที่เรารับเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มของชีวิตกำลังหล่อหลอมกรอบความคิดหล่อหลอมตัวตนของเราในอนาคตแทบจะตลอดเวลาครับโดยเฉพาะทุกวันนี้สิ่งที่เราเรียกกันว่าสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้สร้างสรรค์โอกาสให้ผู้คนมหาศาลแต่มันก็เป็นตัวจุดชนวนความเคลื่อนไหวทางสังคมและให้อำนาจของคนธรรมดาทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมันก็มีข้อเสียมากมายเช่นกันอย่างแรกเลยก็คือถ้าคุณผู้ฟังเดินเข้าไปในร้านกาแฟผมกล้าเดิมพันเลยว่าคุณผู้ฟังจะเจอคนที่นั่งอยู่ด้วยกันแต่ก้มหน้ากดโทรศัพท์ไม่คุยกันซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะรู้สึกแปลกๆที่คนกลุ่มหนึ่งอยู่ใกล้ชิดกันสนิทกันแต่ไม่แม้แต่จะมองหน้าหรือคุยกันตรงๆอย่างแรกเลยก็คือความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ถูกขีดกั้นโดยโซเชียลมีเดียส่วนหนึ่งกับอย่างที่สองก็คือการที่เราได้รับข่าวสารจากโซเชียลมีเดียซึ่งหลายครั้งมันเป็นข่าวที่ไม่ได้ถูกคัดกรองและบางทีเราก็เชื่อไปโดยหลับหูหลับตาเชื่อนั่นก็เป็นหนึ่งในความอันตรายเช่นกันเพราะมันจะสร้างอคติหรือ bias ให้กับมนุษย์ครับอย่างที่3ครับที่เป็นสิ่งที่กำหนดตัวตนของเราก็คือสถาบันทางศาสนาครับอันนี้เราแทบไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะเราทำพิธีกรรมทางศาสนามาตั้งแต่เด็กๆแล้วและหลายครั้งที่เราตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ด้วยมันจึงหล่อหลอมตัวตนและความคิดของเรามาตั้งแต่เด็กเลยกับสิ่งนี้สถาบันทางศาสนาครับสภาพแวดล้อมส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือธุรกิจครับชีวิตของเราแวดล้อมด้วยธุรกิจอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เทรนด์การใช้ชีวิตถูกหล่อหลอมจากสิ่งที่เราเรียกกันว่าธุรกิจและการตลาดครับสิ่งนี้ก็หล่อหลอมตัวตนของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนกันและส่วนสุดท้ายก็คือการเมืองครับการเมืองหรือรัฐบาลผู้เขียนเขาบอกว่าการเมืองเป็นวงการที่ถูกมองว่าเปลี่ยนแปลงรวดเร็วและโดนทำลายล้างได้ง่ายมากซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกครับประเทศที่เราอยู่ก็มีผลกับชีวิตของเราเช่นกันมันจะสร้างจุดได้เปรียบหรือจุดเสียเปรียบกับบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปทั้งหมดขึ้นอยู่กับโชคครับดังนั้นประเด็นสำคัญที่ผู้เขียนเขาทำให้ผมได้ตระหนักเลยก็คือต่อให้ผมอยากจะพัฒนาตัวเองขนาดไหนก็ตามแต่ผมก็จะต้องระลึกไว้เสมอว่ามันยังมีหลายสิ่งอีกหลายอย่างมากเลยที่ผมควบคุมไม่ได้และบางทีมันก็ควบคุมความคิดการตัดสินใจหรือผลลัพธ์ในชีวิตของผมอยู่โดยที่ผมเองก็ไม่รู้ตัว
พอถึงตรงนี้เขาบอกว่าเราก็จะมี2ทางเลือกครับทางเลือกแรกก็คือถ้าคุณเชื่อว่านอกจากคนอื่นจะกำหนดตัวตนของคุณได้แล้ว พวกเขายังทำให้คุณเป็นตัวคุณอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันด้วยนั่นเท่ากับว่าคุณตกอยู่ในสถานะพร้อมยอมจำนนคุณคือเหยื่อครับคุณคือเหยื่อเป็นคนที่มักชี้นิ้วโทษระบบหรือคนพวกนั้นโดยรู้สึกว่าตัวเองไร้ซึ่งอำนาจทั้งปวงคนที่เป็นเหยื่อมักไม่ยอมสร้างสรรค์หรือริเริ่มการเปลี่ยนแปลงใดๆด้วยตัวเองกับอีกทางเลือกหนึ่งครับในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราสิ่งหนึ่งที่เราสามารถสร้างได้ให้กับความคิดของเราก็คือเราเชื่อว่าทุกคนสามารถมีอิทธิพลเหนือชีวิตของตัวเองได้อย่างมีนัยสำคัญเราสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เราเชื่อว่าตัวเราซึ่งเป็นมนุษย์สามารถสร้างความแตกต่างในการสร้างชีวิตที่มีความหมายได้แต่ในขณะเดียวกันเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่พระเจ้าแม้เราจะสร้างความแตกต่างในชีวิตได้สิ่งแวดล้อมก็มีบทบาทอย่างมากต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวในท้ายที่สุดดังนั้นการมีกรอบความคิดแบบที่2ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลึกซึ้งเราเชื่อว่าเราเก่งเราเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพคนหนึ่งแต่อะไรที่มันควบคุมไม่ได้เราก็จะไม่สนใจตรงนี้แหละครับเขาบอกว่าเหตุผลที่เขาเอาแฟกเตอร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสื่อครอบครัวรัฐบาลธุรกิจสิ่งที่เขาอยากให้เราเข้าใจก็คือถ้าเราไม่เข้าใจว่าตัวเรามีอำนาจควบคุมสถานการณ์แต่ละสถานการณ์มากน้อยแค่ไหนเราก็อาจลงเอยด้วยการตั้งความคาดหวังและใช้ตัวชี้วัดที่ผิดหากเราไม่ระวังเราอาจถูกดึงออกจากเส้นทางที่เหมาะสมเราอาจจะเชื่อสุดขั้วไปทางใดทางหนึ่งว่าเราเกิดมาเป็นผู้ชนะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำหรือหากพ่อแม่สอนว่าเราเกิดมาเป็นผู้แพ้เราก็ไม่สามารถเลือกอะไรได้ทั้งสิ้นการหลงเชื่อคำแนะนำเหล่านี้โดยไร้เดียงสาอาจไม่มีผลอะไรในวัยเด็กแต่เมื่อคุณโตขึ้นคุณจะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีความเป็นไปไม่ได้อยู่เอาละครับผมได้พูดไปส่วนแรกไปแล้วว่าสิ่งที่หล่อหลอมตัวตนของเราสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมของเราส่วนต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงก็คือเป็นส่วนที่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้และเป็นสิ่งที่เราควรทำให้มันดีขึ้นขัดเกลาอยู่ตลอดเวลาสิ่งแรกที่เขาพูดถึงคืออะไรดูไหมครับคุณผู้ฟังลองเดาดูเป็นสภาพแวดล้อมที่เราสามารถเลือกได้แต่น้อยคนที่จะเลือกครับสิ่งนั้นคือเพื่อนครับความสัมพันธ์ครับส่วนนี้ครับคุณอลันบอกว่าเรามีแนวโน้มที่จะเป็นเหมือนเพื่อนของเราที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดมีตรงนึงครับที่คุณอลันเขาบอกว่าน้ำหนักตัวหรือน้ำหนักตัวค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับคนรอบตัวของเราคุณผู้ฟังลองฟังตรงนี้ดูมีข้อมูลระบุว่าตัวเลขน้ำหนักตัวในอุดมคติของคนทั่วไปเพิ่มสูงขึ้นครับถ้าเทียบกับช่วงทศวรรษที่แล้วมันเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนเดียวกับน้ำหนักตัวเฉลี่ยของคนทั้งสังคมเขาว่ากันว่าน้ำหนักตัวเฉลี่ยของคนในยุคก่อนจะต่ำกว่ายุคนี้ประมาณ10ปอนด์การที่ตัวเลขน้ำหนักตัวที่คนส่วนใหญ่ต้องการเพิ่มสูงขึ้นแสดงให้เห็นว่าการมีน้ำหนักมากในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้มากกว่าในอดีตเพราะมีคนจำนวนมากที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นและมากกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรในอดีตตรงนี้แหละครับน่าสนใจน้ำหนักตัวเฉลี่ยของคนบนโลกนี้เพิ่มสูงขึ้นครับโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกทีนี้พอคนที่มีน้ำหนักตัวหันไปทางไหนก็เจอแต่คนที่มีหุ่นเหมือนเรามีน้ำหนักตัวใกล้เราเลยมันก็กลับกลายเป็นว่าการมีน้ำหนักตัวเกินค่าเฉลี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติแน่นอนครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังรู้ว่าคนเป็นโรคอ้วนมีเยอะมากขึ้นในปัจจุบันนี้นี่คือหนึ่งในแรงกดดันจากภายนอกที่ยากเกินจะต้านทานครับเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเรามีสมองส่วนหนึ่งที่ใช้เรียนแบบพฤติกรรมของคนใกล้ตัวมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเรียนแบบครับเพราะ1มันง่าย2มันมีแบบอย่างที่ให้ทำตามและ3มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและทีนี้ถ้าผมลองเปลี่ยนบริบทดูเลยครับหากวันหนึ่งท่านอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวยอยากจะเป็นคนที่มั่งคั่งอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแต่พอท่านหันไปข้างๆเจอคนที่บ่นถึงคนรวยเกลียดคนรวยใช้ชีวิตไปวันๆคิดว่าความสำเร็จเป็นเรื่องยากแล้วก็ไม่อยากจะพาตัวเองไปลำบากนั่นแหละครับมันจะเป็นความยากที่ต้านทานได้ยากมากที่เราอยากจะยกระดับชีวิตของตัวเองแต่คนรอบข้างไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่ดังนั้นคุณอลันจึงบอกว่าหากคุณอยากจะร่ำรวยหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จเปลี่ยนความสัมพันธ์ก่อนเลยไม่ได้ให้ไปตัดความสัมพันธ์เดิมนะครับแต่เลือกสภาพแวดล้อมความสัมพันธ์ใหม่พยายามไปคุยพยายามเรียนรู้จากคนเหล่านั้นให้มากขึ้นเรามีโซเชียลมีเดียครับใช้โซเชียลมีเดียหาความรู้แล้วมันจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของท่านครับหากคนส่วนใหญ่ใช้โซเชียลมีเดียไปกับการหาความสุขแบบผิวเผินเสพความบันเทิงดูคลิปที่มันไม่ได้มีสาระ
คุณผู้ฟังก็จะต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อที่จะไม่ได้เป็นไปตามคนส่วนใหญ่ดังนั้นผมจะย้ำเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมชอบประโยคนึงที่มีนักพูดสร้างแรงบันดาลใจท่านหนึ่งเขาได้บอกไว้ว่าหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จเขาจะไปดูว่าคุณมีความสัมพันธ์แบบไหนนั่นแหละตัวทำนายอนาคตที่แม่นยำที่สุดผมว่ามันเป็นคำตอบหรือเป็นประโยคที่ลึกซึ้งมากสุดท้ายแล้วเราได้พูดเรื่องของเพื่อนไปครับในบทนี้เพื่อนบางคนอาจต้องการคนมารองรับความทุกข์ของเขาเพราะความทุกข์ชอบมีเพื่อนแต่การที่คุณไปช่วยแบกรับความคิดลบของคนอื่นมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขาดีขึ้นเลยกลับกันตัวคุณก็จะแย่ลงด้วยเราไม่แนะนำให้คุณทิ้งเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือกำลังลำบากแต่จงระวังสิ่งที่เรียกกันว่าความสัมพันธ์อันเป็นพิษครับหรือคนที่ท็อกซิกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางอาชีพการงานความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนชีวิตของคุณจะยุ่งมากขึ้นเท่านั้นถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความท็อกซิกแต่การทิ้งคนเหล่านั้นไว้เบื้องหลังมากเพื่อที่คุณเองจะได้ก้าวไปข้างหน้านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนี่ก็เป็นบทในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเป็นสภาพแวดล้อมที่ถ้าเราไม่เลือกเองเราก็จะถูกเลือกผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากและมันก็จัดการได้ยากมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในชีวิตเรามาดูส่วนต่อไปครับที่เป็นส่วนที่เราสามารถควบคุมได้สิ่งนั้นก็คือพฤติกรรมครับ behavioral metamorphosis ครับผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่จากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถควบคุมได้หากเรามีสภาพแวดล้อมรอบตัวที่ดีต่อไปสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือพฤติกรรมครับในข้อนี้ครับคุณอลันเขาได้เขียนไว้ว่าการมีอุดมคติมาผลักดันตัวเองมันยังไม่พอการมีเป้าหมายที่ดีการมีวิชั่นที่ชัดเจนเท่านั้นมันยังไม่พอคุณจะต้องมีวินัยด้วยแน่นอนเมื่อกี้ผมพูดไปถึงสภาพแวดล้อมถ้าสภาพแวดล้อมคุณเอื้ออำนวยการสร้างพฤติกรรมที่ดีมันจะเริ่มต้นได้ง่ายมากเลยเหตุผลที่เขาเอาเรื่องของความสัมพันธ์หรือสภาพแวดล้อมรอบตัวมาเป็นหัวข้อแรกเพราะว่าหากสภาพแวดล้อมรอบตัวของเราไม่เอื้ออำนวยต่อให้เราจะอยากมีพฤติกรรมที่ดีขนาดไหนแรงต้านมันจะเยอะมากครับแล้วมันจะเยอะเกินไปด้วยแล้วมันจะทำได้ไม่นานดังนั้นในหัวข้อนี้สมมติว่าคุณผู้ฟังมีพฤติกรรมที่ดีและมีความสัมพันธ์รอบตัวที่ดีเราจะต้องมีพฤติกรรมแบบไหนต่อล่ะที่จะมุ่งเน้นไปสู่จุดมุ่งหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะผลักดันให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายที่ไม่หยุดนิ่งได้อย่างไรอันนี้ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ท่านอยากเปลี่ยนแปลงคุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้มานานแล้วแต่มันก็มีแรงต้านเยอะมากเลยคุณอลันเขาได้ให้5คำถามครับ5คำถามที่คุณต้องถามตัวเองเพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้อย่างเป็นระบบในส่วนนี้ผมจะให้ทุกท่านมาวิเคราะห์พฤติกรรมหรือสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงคำถามข้อที่1ครับพฤติกรรมหรือนิสัยอะไรที่ท่านต้องการเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของผมด้วยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเปลี่ยนแปลงก็คือผมอยากใช้เวลากับโทรศัพท์ให้น้อยลงครับทุกวันนี้ผมใช้เวลากับโทรศัพท์เฉลี่ยนะครับ1 ชั่วโมงผมอยากจะใช้เวลาให้มันน้อยกว่านั้นคำถามข้อที่2พฤติกรรมใดที่ฉันอยากจะเอามาทดแทนผมอาจจะตอบได้สั้นๆเลยผมอยากจะอ่านหนังสือแทนการเล่นโทรศัพท์คำถามที่3คุณต้องการความช่วยเหลือใดในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวคุณต้องการความรู้แบบไหนคุณจะต้องการใครสักคนมาให้คำแนะนำหรือมาโค้ชคุณหรือเปล่าคำถามข้อที่4ตัวชี้วัดใดที่จะบ่งบอกว่าเราก้าวหน้าไปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขที่วัดค่าได้ครับถ้าหากเป็นนิสัยที่ผมอยากจะแก้ในตอนแรกคือการเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงผมก็อาจจะมีตัวที่เอาไว้วัดว่าวันนี้ผมใช้เวลากับหน้าจอไปกี่ชั่วโมงพอมันเป็นตัวเลขมันจะวัดค่าได้ครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะลดน้ำหนักคำแนะนำผมเลยก็คือกะปริมาณแคลอรี่ต่อวันให้เป็นครับนับแคลอรี่กับอาหารที่ท่านกินให้ได้และชีวิตท่านจะง่ายขึ้นเยอะกับคำถามข้อที่5แล้วเราต้องทำอย่างไรล่ะเพื่อจะรักษาการเปลี่ยนแปลงนั้นให้มันยั่งยืนไว้ได้เพราะการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนทีเดียวแล้วจบแล้วไม่ต้องทำเลยใช่ไหมครับพอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้สักพักเราก็จะต้องทำต่อเราก็จะต้องพัฒนาให้มันมากขึ้นเราควรจะสร้างสภาพแวดล้อมแบบไหนหากท่านอยากจะลดน้ำหนักตู้เย็นของท่านควรจะมีอาหารแบบไหนและตอนนี้ไปเปิดตู้เย็นดูท่านเก็บอาหารแบบไหนไว้ในนั้นหรือถ้าผมอยากจะลดเวลาการเล่นโทรศัพท์ผมก็จะไม่เอาโทรศัพท์ไว้ในห้องทำงานหรือห้องนอนของตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้กลับมาทบทวนพฤติกรรมของตัวเองสิ่งที่เราทำสม่ำเสมอเป็นสิ่งเล็กๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมันก็กำหนดตัวตนของเราในอนาคตอยู่ถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Compound Effect ได้กฎทบทวีหรือกฎทวีคูณใช่ไหมครับสิ่งเล็กๆที่เราทำวันแรกเราจะไม่เห็นผลอะไรเลย
อาทิตย์แรกเราก็จะไม่เห็นผลอะไรเลยแต่พอเราทำได้พอเริ่มเป็นหลักเดือนครึ่งปีทำได้เป็นปีความเปลี่ยนแปลงจะแตกต่างกันอย่างมหาศาลแม้การกระทำนั้นจะเป็นการกระทำเพียงแค่ออกกำลังกายให้นานขึ้นวิ่งให้มากขึ้น1กิโลดูแลเรื่องอาหารให้ดีขึ้นอย่างน้อย1มื้อกินโปรตีนให้มากขึ้นสิ่งเล็กๆเหล่านี้กำหนดตัวตนของเราตลอดเวลาครับกำหนดตัวตนของเรามากกว่าสิ่งใหญ่ๆที่เราทำใน1วันเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียอีกทีนี้ในหัวข้อต่อไปครับยังอยู่ในเรื่องของพฤติกรรมแต่ส่วนนี้ผมสนใจมากและผมว่ามันมีข้อคิดหลายอย่างที่ผมอยากเอามาให้คุณผู้ฟังคุณมาเชลโกสมิธครับเขาเล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของศาสนาพุทธในงานสัมมนานั้นเขาเล่าว่าหลายครั้งที่เราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆด้วยความคิดในแง่ลบเราอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ดีกับบางสถานการณ์หรือแม้แต่บางเรื่องเราก็ตอบกลับด้วยอารมณ์โกรธและเราก็มารู้สึกผิดในภายหลังเขาจึงได้เล่าเรื่องเล่าหนึ่งครับมีชาวนาหนุ่มคนหนึ่งพายเรือทวนน้ำเพื่อเอาพืชผลไปส่งยังหมู่บ้านวันนั้นอากาศร้อนมากครับเขาก็อยากเอาของไปส่งให้ทันเวลาเพื่อที่จะกลับบ้านก่อนดวงอาทิตย์ตกแต่เมื่อชาวนาคนนั้นมองไปข้างหน้าครับเขาเห็นเรืออีกลำพุ่งมาตามน้ำมายังเรือของเขาเขาตะโกนสุดเสียงว่าเอ้ยระวังหน่อยให้เรือลำนั้นหลบไปครับแต่ก็ไม่เป็นผลเขาเริ่มโมโหครับเขาก็ตะโกนไปว่าเอ้ยหลีกทางหน่อยเองจะชนข้าอยู่แล้วเนี่ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรือลำนั้นก็พุ่งตรงเข้ามาอีกสุดท้ายครับเรือก็ชนกันอย่างจังชาวนาคนนั้นก็ตวาดใส่ไปเลยไอ้บ้าเอ้ยแม่น้ำกว้างขนาดนี้เองพายเรือมาชนข้าได้ยังไงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับพอชาวนาคนนั้นมองไปที่เรือลำนั้นเพื่อดูว่าคนที่พายเรือมาชนเขาเนี่ยเป็นใครเขาก็พบว่าเรือลำนั้นไม่มีคนครับเขาเพิ่งจะตะโกนแหกปากใส่เรือเปล่าๆที่เชือกหลุดแล้วไหลมาตามน้ำชาวนาพอรู้ว่าเรือลำนั้นไม่มีคนเขาก็หายโกรธเป็นปลิดทิ้งเลยเหมือนกับว่าเขาไม่เคยโกรธคุณผู้ฟังเห็นอะไรจากเรื่องนี้ไหมครับเขาให้ข้อคิดไว้ว่าจุดที่มันน่าสนใจคือหลายครั้งที่เราคิดว่าเรื่องร้ายๆนั้นมีคนอีกคนมาเป็นต้นเหตุเราอาจจะโทษคนอื่นเราจะหงุดหงิดใส่คนคนนั้นที่ทำให้เราเดือดร้อนออกอาการหัวฟัดหัวเหวี่ยงนั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้จัดการกับสถานการณ์ในทางบวกแต่กลับจัดการในทางลบและปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อนทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราประพฤติปฏิบัติด้วยความสุขุมนุ่มนวลมากขึ้นได้หากเรารู้ว่าเรือที่กำลังพุ่งมาหาเราไม่มีคนอยู่หลายครั้งที่เราโกรธคนอื่นครับหลายครั้งที่เราโทษคนอื่นแต่ในหลายครั้งเช่นกันต้นเหตุก็มาจากเราเองแต่เราเลือกที่จะไปโทษคนอื่นความโชคร้ายบางทีก็เกิดจากคนอื่นแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้อยากทำให้มันเกิดขึ้นเพราะเราเป็นมนุษย์เรามีข้อบกพร่องบางอย่างเรามี human error เข้ามาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะทำให้คุณโกรธแต่พอเรารู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากทำให้เราโกรธเขาแค่ทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดและเขาก็พยายามแก้ไขเราก็จะไม่โกรธเขาเพราะเรารู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนี่คือความท้าทายหนึ่งของชีวิตครับมันยากที่จะรู้ได้ว่าบางทีเรืออีกลำที่พุ่งมาชนเราบางครั้งมันก็ไม่มีใครอยู่เลยและเรากำลังแหกปากใส่เรือเปล่าเรือเปล่าลำนั้นไม่ได้มุ่งที่จะทำร้ายเราเช่นเดียวกับคนจำนวนมากที่ทำให้เราโกรธในระหว่างวันแต่จริงๆแล้วตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้และก็เข้าใจผิดอยู่บ่อยๆนี่ก็เป็นในส่วนของนิสัยหรือพฤติกรรมนะครับเป็นหัวข้อที่3หัวข้อที่4ที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้ด้วยกันก็คือความเชื่อครับ believe it or not ตรรกะทำให้เราคิดแต่อารมณ์ทำให้เราลงมือทำและความเชื่อทำให้เราศรัทธากับการกระทำของตัวเองมีบทเรียนหนึ่งที่ผมได้รับจากตำราพิชัยสงครามครับหากแม่ทัพจะพากองทัพของเขาไปรบแต่แม่ทัพไม่เชื่อว่ากองทัพของเขาจะชนะนั่นหมายความว่าผลลัพธ์ของสงครามนั้นถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามหากเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองนั่นหมายความว่าผลลัพธ์ 80% ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ความเชื่อและความคิดของเรามาตั้งแต่ต้นแล้วครับหากเราดูคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกมีใครไม่เชื่อมั่นในความฝันหรือตัวของตัวเองบ้างไม่มีครับทุกคนต่างเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองทุกคนต่างถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเป็นคนที่เพ้อฝันความฝันของเขามันดูเกินความเป็นจริงแต่คนเหล่านั้นมักจะเชื่อมั่นในความฝันที่ไม่มีใครเชื่อในความคิดของพวกเขาเขาทำได้อย่างไรเขามีความเชื่อแบบไหนในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงกฎหมายกับการจ้างงานครับในกฎหมายของการทำงานก็คือคนทำงาน
จะต้องสามารถเกษียณได้ตอนอายุ 65 คำถามก็คือเราต้องเกษียณช่วงอายุนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วการเกษียณเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายจริงๆหรือเปล่าแล้วอายุ 65 เป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วหรือไม่เรามาดูตรงนี้กันครับผมมองว่าการเกษียณไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่เราควรจะมองหาทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าในช่วงเกษียณคุณจะต้องใช้ชีวิต10 กว่าปีไปกับการที่ไม่มีงานไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตไปทำไมทั้งที่หลังจากอายุ 65 มันก็ไม่ได้หมายความว่าประสิทธิภาพในการทำงานของเรามันจะ drop จนทำงานไม่ได้เลยหลายคนสามารถทำงานได้ถึงอายุ 80 CEO หลายท่านก็ทำงานจนแก่ครับนั่นหมายความว่าคนเราไม่ได้หยุดเล่นเกมเพราะแก่แต่เราแก่เพราะเราหยุดเล่นเกมเราหยุดเรียนรู้ต่างหากเราถึงแก่หากเราย้อนกลับไปเรื่องการควบคุมภายนอกในบทแรกครับหากเรายอมให้สิ่งแวดล้อมและคนฉลาดมาบอกว่าเราควรผ่อนลงเราควรปล่อยให้ตัวเองถดถอยและเข้าสู่ขาลงเพียงเพราะอายุถึงตัวเลขที่กำหนดไว้มันก็เท่ากับว่าเราได้สร้างปรัชญาแห่งความสิ้นหวังให้กับตัวเองครับหนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้ว่าเขาเห็นผู้คนมากมายที่เมื่อปล่อยมือจากการทำงานปล่อยมือจากความเข้มงวดและข้อปฏิบัติที่เขาเคยต้องทำพวกเขาก็จะถดถอยลงอย่างรวดเร็วพูดง่ายๆก็คือพอเขาเชื่อว่าพอถึงอายุเท่านี้เขาก็ต้องเกษียณพอเขาเชื่อว่าเขาจะต้องเกษียณร่างกายของเขาความคิดของเขาก็จะ drop ลงอย่างรวดเร็วครับทำไมเขาถึงเอาเรื่องของการเกษียณมาเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างของบทนี้เพราะว่านั่นคือระบบสังคมที่เราเชื่อกันเยอะมากๆว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทำให้มันเกิดขึ้นในชีวิตระบบสังคมก็คือพอเกิดมาก็ต้องเรียนจนถึงอายุ 20 ทำงานจนถึงอายุ 65 แล้วก็เกษียณเราคิดว่าโมเดลชีวิตแบบนี้เป็นโมเดลชีวิตที่ยอดเยี่ยมแต่ในความเป็นจริงแล้วเราเชื่อโดยที่เราไม่ได้ตั้งคำถามด้วยซ้ำเราควรที่จะเลิกทำงานตอนอายุ 65 หรือไม่หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรายังไม่เคยถามกันเลยว่าใบปริญญาที่เราไขว่คว้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันความสำเร็จได้ดีขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือวิชาที่เราได้เรียนกันในตอนเด็กๆในโรงเรียนมันเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้ขนาดไหนนี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับระบบสังคมบ่อยมากครับมันจึงเป็นภาพสะท้อนที่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อโดยเฉพาะสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อลองตั้งคำถามกับมันดูก่อนลองมองดูว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อมันเข้ากับโมเดลชีวิตที่คุณอยากจะสร้างให้กับชีวิตตัวเองหรือเปล่าหรือคุณแค่ใช้ชีวิตตามระบบที่เขาเชื่อกันมาเพราะคุณคิดว่ามันไม่ต้องเสี่ยงคุณคิดว่ามันน่าจะเป็นโมเดลที่ดีที่สุดแต่หลายครั้งมันไม่ใช่ครับมันตรงกันข้ามเลยผมจะยืนยันว่าโมเดลชีวิตที่ระบบสังคมได้กำหนดมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่ตั้งคำถามแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่ามันจะกลายเป็นปัญหาชีวิตของท่านในทันทีครับผมจะยกตัวอย่างให้นะครับสมมติอันนี้ผมปิดหนังสือแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาหลักที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังแล้วสมมติว่าคุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทจะมี2ทางเลือกที่1เรียนปริญญาด้านบริหารธุรกิจให้ได้ PhD หรือปริญญาเอกไปเลยกับทางเลือกที่2อาจจะเรียนสิ่งที่มันสำคัญจริงๆแล้วก็ไปทำธุรกิจเลยคุณผู้ฟังคิดว่าทางเลือกไหนเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดครับในการที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจคำตอบไม่มีผิดมีถูกครับไม่มีคำตอบตายตัวแต่ถ้าท่านเลือกทางเลือกที่1ท่านอาจจะต้องเสียเวลาไปเกือบทศวรรษโดยที่ไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเลยแต่ถ้าเลือกทางเลือกที่2คุณอาจจะไม่ได้มีความรู้เท่าปริญญาเอกคุณอาจจะไม่ได้มีทฤษฎีมีการวางกลยุทธ์ที่เข้มงวดเหมือนกับที่ท่านเรียนในทฤษฎีแต่ท่านจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองท่านอาจจะล้มเหลวจริงๆท่านอาจจะขาดทุนจริงๆเลยแต่มันจะกลายเป็นบทเรียนที่ไม่ว่าปริญญาสูงขนาดไหนก็ไม่สามารถหาได้ครับถ้าไม่ลงมือทำมันก็จะเป็นทางเลือกที่คุณผู้ฟังจะต้องมาวิเคราะห์ความเชื่อของตัวเองแต่ประเด็นสำคัญก็คือทางเลือกในการประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ได้มีทางเลือกเดียวครับเพราะโลกนี้ไม่เคยมีคำตอบตายตัวโลกนี้ไม่มีผิดมีถูกไม่ได้มีขาวมีดำทุกอย่างมันจะดูครึ่งกลางๆมันจะกลายเป็นสีเทาๆซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันหมายความว่ามันมีทางเลือกมากมายให้เราเลือกเสมอนี่แหละครับผมถึงเป็นเหตุผลที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังตระหนักถึงความเชื่อของตัวเองลองดูว่าความเชื่อและวิธีการที่คุณเลือกความเชื่อในตอนนี้เป็นสิ่งที่คุณเลือกเองหรือเปล่าหรือคุณแค่ปล่อยให้เป็นออโต้ไพลอตไล่คนส่วนใหญ่มาเลือกให้
ก็ขึ้นอยู่กับ choice ที่ท่านเลือกนะครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Live Storming ที่ผมสรุปมาให้นะครับในส่วนแรกผมพูดถึงสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันกำหนดตัวตนของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสื่อข้อมูลข่าวสารรัฐบาลธุรกิจหรือแม้แต่สถาบันทางศาสนานี่คือส่วนที่เราควบคุมไม่ได้มันหล่อหลอมตัวตนเรามากับส่วนช่วงท้ายที่ผมพูดถึงจะเป็นส่วนที่เราสามารถควบคุมได้และควรเลือกด้วยเช่นความสัมพันธ์พยายามเลือกความสัมพันธ์ให้ดีความสัมพันธ์ในตอนเด็กเราอาจจะควบคุมไม่ได้ครับเราอาจจะถูกกำหนดมาตั้งแต่โรงเรียนที่เราเลือกแล้วแต่พอเราโตเราเริ่มเข้าทำงานนั่นคือความสัมพันธ์ที่เราสามารถเลือกได้และท่านควรเลือกให้ดีอย่างต่อไปก็คือพฤติกรรมระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตผมเป็นคนที่ไม่มีเทคนิคในการสร้างพฤติกรรมใหม่ๆเลยครับผมยึดอยู่กับคำว่าระเบียบวินัยอย่างเดียวเลยเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นความท้าทายหนึ่งที่เราจะต้องสร้างให้กับชีวิตต่อให้ผมจะมีเทคนิคอะไรมากมายแต่ถ้าผมไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตพฤติกรรมที่ผมสร้างมามันก็จะพังทลายลงไปอย่างง่ายดายหากให้ผมถามคำถามคุณผู้ฟังนะครับตอนเช้าท่านเก็บที่นอนหรือเปล่าท่านใช้เวลาส่วนใหญ่กับโซเชียลมีเดียหรือการเรียนรู้มากกว่ากันหรือคุณผู้ฟังใช้เวลากับการออกกำลังกายหรือเลือกที่จะใช้เวลานั่งอยู่บนโซฟาเฉยๆดูซีรีส์ดูทีวีมันก็เป็นทางเลือกที่เราต้องสร้างให้กับพฤติกรรมของตัวเองอย่างสุดท้ายที่ผมพูดถึงไปก็คือความเชื่อใช่ไหมครับลองดูว่าความเชื่อกรอบความคิดที่เรามีอยู่ในตอนนี้เราได้พัฒนามาแล้วหรือยังหรือเราเลือกที่จะเชื่อไปตามที่คนส่วนใหญ่เชื่อมันก็จะเป็นทางเลือกที่ท่านต้องตัดสินใจเลือกครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ฟังฟัง The Library มาตั้งแต่คลิปแรกๆที่พวกเราได้ทำมาผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้เปลี่ยนความเชื่อบางอย่างซึ่งเราไม่ได้บังคับเลยแต่เราเห็นแล้วว่าโลกนี้มันมีทางเลือกเยอะมากมันไม่ได้มีแค่ความเชื่อเดียวที่เราควรจะเชื่อนั่นคือความเป็นจริงนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคนครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Live Storming ที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังนะครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ผ่านการอ่านคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ